บนโซเชียลแชร์แนะนำว่ากระเจี๊ยบเขียวผักพื้นบ้านสรรพคุณรักษาโรคมากมายเช่นช่วยลดน้ำตาลในเลือดต้านเบาหวานรักษาโรคกระเพาะลดคอเลสเตอรอลชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับกระเจี๊ยบเขียวลดน้ำตาลต้านเบาหวานจริงเหรอครับ50-50 การวิจัยในมนุษย์มีไหมอาจารย์สืบค้นแล้วก็ไม่มีแต่ในสัตว์ทดลองพบว่าได้ผลเป็นเชิงบวกนะคะตอบไม่ได้เต็มปากเพราะยังไม่มีการทำวิจัยในคนไม่เหมือนกับมะระขี้นกซึ่งมีการทำค่อนข้างที่จะเยอะว่าช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในคนไข้เบาหวานได้แต่เรื่องกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยยังไม่มีใครทำในมนุษย์แต่กระเจี๊ยบเขียวเองก็มีคุณสมบัติที่ดีเท่าที่ทำวิจัยมานะคะมันจะมีใยอาหารสูงประมาณ 3-4-5% แล้วก็มีน้ำส่วนใหญ่มีโพแทสเซียมมีวิตามินซีแล้วก็มีโฟเลตค่อนข้างที่จะดี80 ไมโครกรัมต่อ100 กรัมถ้าเทียบผักทั่วๆไปอันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็ทานง่าย100 กรัมนี่ประมาณ7 ผลเท่านั้นเองที่เขาแชร์บอกว่ากระเจี๊ยบเขียวช่วยดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้ใหญ่เป็นผักที่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานอันนี้มันคงไม่ได้ดูดซึมจากลำไส้ใหญ่เพราะจริงๆแล้วน้ำตาลเวลาเข้าเซลล์ก็จะดูดซึมเข้าจากลำไส้เล็กในสัตว์ทดลองเนี่ยก็พบว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีแต่ว่าต้องทานทั้งผลเขายังแชร์ว่ากระเจี๊ยบเขียวรักษาโรคกระเพาะอาหารมันก็มีคนวิเคราะห์ว่ามันจะมีสารไซลิซิเลตตัวหนึ่งซึ่งเขาเชื่อว่ามีฤทธิ์ยับยั้งป้องกันพวกแบคทีเรียที่จะทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารได้ซึ่งจริงๆแล้วที่อาจารย์ได้ไปสืบค้นมาบางอันก็บอกว่าช่วยไม่ได้เพราะนั้นอันนี้อาจจะไม่จริงเขาบอกช่วยลดคอเลสเตอรอลได้เขามีคุณสมบัติเด่นคือมีเปกตินมีซูลูโบไฟเบอร์ค่อนข้างที่จะดีถ้ามีใยอาหารสูงแล้วใยอาหารนี่เป็นโมเลกุลค่อนข้างใหญ่ทำงานร่วมกับน้ำดีด้วยนะคะจับพวกคอเลสเตอรอลหรือไขมันตัวที่ไม่ดีขับออกทางอุจจาระตามทฤษฎีเนี่ยน่าจะเป็นไปได้แต่ถามว่ามีการทดสอบในคนไหมต้องกินขนาดไหนยังไม่เคยเจอนำไปตากแห้งบดผสมน้ำร้อนชงดื่มเป็นยาระบายอ่อนๆอันนี้ไม่จริงเลยถ้าจะกระตุ้นในเรื่องของการขับถ่ายต้องทานทั้งผลทานให้เป็นมื้ออาหารไม่ต้องเอาไปปั่นแต่ที่แชร์กันมานี่คือตากแห้งแล้วไปทานน้ำอันนี้คุณประโยชน์แทบจะไม่เหลืออะไรเลยแต่พวกนี้ต้องระวังเนาะถ้าทานเยอะเกินไปจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อแล้วเกิดปัญหาเรื่องอุจจาระร่วงได้นะคะเนื่องจากเขามีใยอาหารที่ละลายในน้ำได้เยอะเพราะนั้นก็ทานแต่พอประมาณแก้โรคบิดก็ได้โรคบิดไม่เกี่ยวกันเลยถ้าเป็นโรคบิดก็ต้องมีสรรพคุณทางด้านฆ่าเชื้อโรคด้วยต้านอนุมูลอิสระจริงๆผักทุกชนิดจะมีหมดแต่ปริมาณมากน้อยต่างกันและแม้กระเจี๊ยบเขียวจะมีดีแต่จะดีกว่าถ้ากินผักอย่างหลากหลายการทานผักผลไม้ให้เพียงพอหลากหลายอย่างน้อยวันละ400 กรัมต่อวันหรือให้มากกว่านั้นได้ยิ่งดีก็จะเสริมสุขภาพได้เน้นเรื่องผักใบผักพวกนี้จะมีใยอาหารค่อนข้างที่จะดีในผู้ป่วยเบาหวานถ้าท่านยังไม่มีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมก็สามารถทานพวกนี้ได้ดังนั้นสรุปแล้วบทความนี้เป็นยังไงครับบางอย่างให้แชร์ได้บางอย่างไม่ควรแชร์ทำให้น้ำตาลลดไหมอันนี้ไม่ควรจะแชร์เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลแต่ว่าสนับสนุนให้ทานนะคะเพราะว่ามีคุณสมบัติที่ดีมากๆกินอย่างหลากหลายพอดีก็ดีพอต่อการรักษาสุขภาพแล้วนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ตรวจสอบให้ชัวร์อย่าแชร์ข่าวมั่วชัวร์ก่อนแชร์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์